ผู้ชายอายุ 60 กว่ามีลูกสาวมาแล้ว 3 คนกับนางเอกสาววัย 30 ต้นๆ ที่ยังไปไหนมาไหนกับแม่ทุกวัน 2 คนนี้มาเจอกันแล้วกลายเป็นคู่ที่คนทั้งเมืองพูดถึง เรื่องมันเริ่มจากทัพทิมอัญญรินนางเอกที่โตมากับแม่เปิ้ลแบบติดกันตลอด แม่เป็นทั้งแม่ทั้งผู้จัดการทั้งคนขับรถไปกอง แล้วอยู่ๆก็มาเปิดใจกับพิไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์น้องชายฝาแฝดของบินที่อายุห่างกันถึง 28 ปี พอไปนั่งคุยกับพี่วูดดี้ปุ๊บตัวทัพทิมเองเนี่ยพูดออกมาประโยคนึงว่าผู้ชายแบบพี่ไทยหายากมากคุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะว่าที่ว่าหายากเนี่ยมันหายากตรงไหนเพราะคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือฐานะเลยสักนิดเอาตั้งแต่ต้นก่อนทัพทิมชื่อจริงคืออัญญรินธีราธนันพัฒน์เป็นนางเอกที่แจ้งเกิดกับช่อง 7ตั้งแต่ปี 2553 เรื่องคุณชายตำระเบิดแล้วก็มีผลงานยาวมาเรื่อยๆอสูรน้อยในตะเกียงแก้วอาญารักลีลาวดีเพลิงจนถึงเสาห้าก่อนจะออกมาเป็นนักแสดงอิสระนอกจากเล่นละครเด็กคนนี้ยังเป็นนักสเก็ตลีลาทีมชาติเคยไปแข่งที่กัวลาลัมเปอร์แล้วกวาดมา5เหรียญทองลง5ประเภทได้ทองครบทั้ง5และยังเรียนจบปริญญาตรีมา2ใบฟังดูเป็นคนที่ชีวิตครบเครื่องแต่เบื้องหลังความครบเครื่องนั้นมีคนคนเดียวยืนอยู่ตลอดคือแม่เปิ้ลธัญฑรผู้เป็นแม่และผู้จัดการส่วนตัวแม่เปิ้ลเคยให้สัมภาษณ์ไว้เองว่าลูกไปไหนก็ไปกับแม่ตลอดเหมือนเดิมตั้งแต่วัยเรียนจนวัยทำงานอยู่ในสายตาแม่ตลอดไม่เคยปล่อยให้ไปไหนคนเดียวและย้ำแรงกว่านั้นอีกว่าถ้ายังไม่ถึงวันแต่งงานจะไม่ปล่อยเด็ดขาดคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งอายุ30กว่ามีงานมีตังค์มีรถแต่เวลาจะไปกินข้าวกับแฟนต้องมีแม่นั่งอยู่อีกคนไปเที่ยวก็3คนไปดูหนังก็3คนมันไม่ใช่ว่าแม่หวงแต่มันคือวิถีที่บ้านนี้อยู่กันมา20กว่าปีทีนี้ปัญหามันเกิดตรงไหนมันเกิดตรงที่ผู้ชายรุ่นเดียวกับทัพทิมเนี่ยส่วนใหญ่รับตรงนี้ไม่ไหวทัพทิมเองเคยมีข่าวคบหากับพระเอกอย่างสเตฟาน ทัศเกตช่วงราวปี 2556 หลังเล่นละครด้วยกันและสังเกตดีๆนะฮะตอนไปงานเลี้ยงปีใหม่ก็ไปกันทั้งครอบครัวทัพทิมคือธรรมเนียมพ่วงครอบครัวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วสุดท้ายข่าวก็หายเหินกันไปต่อมาก็มีชื่อโยงกับคนโน้นคนนี้แต่เจ้าตัวยืนยันเป็นแค่เพื่อนเอาละทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องที่คนดูอยากรู้ที่สุดแรงเสียดทานที่ผู้หญิงแบบทัพทิมต้องเจอมันหน้าตาเป็นยังไงผมเล่าจากมุมคนที่เคยผ่านตาเรื่องแบบนี้มาเยอะนะครับผู้ชายวัย20ปลายถึง30เขากำลังอยู่ในช่วงที่อยากมีโลกส่วนตัวกับแฟนอยากพาแฟนไปเที่ยว2คนอยากถ่ายรูปคู่อยากมีเวลาที่ไม่มีใครมาแทรกพอเจอแฟนที่มีแม่มาด้วยทุกทริปความรู้สึกแรกที่โผล่มามันคือความอึดอัดตามมาด้วยความอายโดยเฉพาะเวลาเพื่อนถามว่าไปเที่ยวกันมาเหรอแล้วต้องตอบว่าไป3คนมีคุณแม่ไปด้วยถัดจากความอายก็คือเรื่องอำนาจต่อรองตัวแฟนหนุ่มเองเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวประกอบในความสัมพันธ์เพราะทุกการตัดสินใจไปไหนกี่โมงกลับกี่ทุ่มมีอีกเสียงหนึ่งที่ใหญ่กว่าเสียงเขาแล้วธรรมชาติของคนหนุ่มคือไม่ยอมง่ายๆพอไม่ยอมปุ๊บก็เริ่มขอต่อรองขอไปกัน2คนบ้างได้ไหมทัพทิมก็ตอบไม่ได้เพราะบ้านนี้ไม่ปล่อยสุดท้ายมันก็กลายเป็นแรงกดที่สะสมแล้วค่อยๆห่างกันไปเองโดยไม่ต้องทะเลาะให้เสียงดังด้วยซ้ำแล้วรู้ไหมฮะว่าจุดที่เจ็บที่สุดสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งคืออะไรคือการที่มีคนมาบอกเป็นในๆว่าถ้าอยากได้ความรักเธอต้องลดความเป็นลูกหน่อยนะเท่ากับบังคับให้เลือกระหว่างคนรักกับแม่ซึ่งสำหรับคนที่แม่เลี้ยงมาคนเดียวแบบนี้คำตอบมันมีอยู่แล้วในใจเธอเลือกแม่แล้วก็โสดต่อไปสรุปง่ายๆคือทัพทิมไม่ได้หาแฟนไม่ได้เพราะไม่มีคนชอบแต่หาไม่ได้เพราะเงื่อนไขชีวิตมันคัดคนออกไปเองตั้งแต่ยกแรกคุณผู้ชมเห็นภาพเดียวกับผมไหมฮะทีนี้พอมาเจอพี่ไทยเกมมันเปลี่ยนหมดเลยต้องเล่าปูมหลังก่อนนะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เป็นน้องชายฝาแฝดร่วมไข่ของบินบรรลือฤทธิ์เกิดปี 2505 ตอนเปิดตัวข่าวรักช่วงต้นปี 2568 อายุ 63 แล้วเป็นทั้งอดีตพระเอกและคนทำงานมูลนิธิร่วมกตัญญูมายาวนานเคยแต่งงานมีลูกสาว3คนเป็นแฝด2คนกับน้องเล็กอีก1ปัจจุบันครองสถานะพ่อม่ายจุดเริ่มต้นของ2คนนี้ไม่ได้โรแมนติกอะไรเลยนะฮะรู้จักกันมากว่า15ปีจากกองถ่ายพี่ไทยเคยเล่นเป็นพ่อของทัพทิมด้วยซ้ำและมาสนิทกันจริงๆตอนโควิดเรื่องมันตลกตรงที่ผู้ชายตัวโตทำงานกู้ภัยเห็นมาสารพัดแต่กลัวเข็มฉีดยาทัพทิมก็เลยไปนั่งเป็นกำลังใจตอนฉีดวัคซีนอุ๊ยตายมาเจอกันเพราะกลัวเข็มนี่แหละเสร็จปุ๊บก็เริ่มโทรหากันบ่อยขึ้นและคนที่เป็นแม่ซื่อคือลูกสาวของพี่ไทยเองเพราะลูกๆกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเป็นห่วงว่าพ่ออยู่คนเดียวจะเหงาเลยไปบอกทัพทิมก่อนพ่อเสียอีกจากนั้นพี่ไทยถึงสารภาพรักในวันเกิดของทัพทิมแล้วเดินเข้าไปขอกับพ่อแม่อย่างเป็นทางการก่อนจะแตกเป็นข่าวใหญ่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 หลังพี่บินแซวออกสื่อจนแฉกันหมดเปลือกคราวนี้มาถึงคำถามที่คนสงสัยกันเยอะที่สุดอายุห่างตั้ง28 ปีพ่อม่ายลูก3ทำไมแม่เปิ้ลถึงรับได้ทั้งที่หนุ่มโสดรุ่นเดียวกันยังผ่านด้านนี้ไม่ได้เลยผมมองอย่างนี้นะข้อแรกเรื่องความไว้ใจ
พี่ไทยไม่ใช่คนแปลกหน้าที่โผล่มาจากไหนแต่เป็นคนที่บ้านนี้รู้จักมา15 ปีแม่เปิ้ลเห็นนิสัยมาหมดแล้วรู้ว่าเป็นคนดีทำมูลนิธิช่วยคนมาทั้งชีวิตตัวทัพทีมเองก็เป็นจิตอาสาร่วมกตัญญูด้วยเหมือนกันคือมันไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งเลยข้อ2ที่ผมว่าเป็นข้อได้เปรียบทางใจของแท้คือความผ่านมาแล้วของฝ่ายชายผู้ชายที่แต่งงานแล้วเลี้ยงลูกสาวมา3 คนจนโตเนี่ยเขาไม่ต้องมาทดลองอะไรกับชีวิตอีกแล้วเขาไม่ได้อยากได้แฟนไว้เที่ยวกลางคืนเขาอยากได้คนที่อยู่ด้วยกันตอนแก่และคนที่เลี้ยงลูกสาวมา3 คนเขาเข้าใจหัวอกพ่อแม่ที่ต้องปล่อยลูกสาวให้คนอื่นดีเพราะเขากำลังจะเจอกับตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาแม่เปิ้ลบอกว่ายังไม่ปล่อยไปไหน2 คนพี่ไทยไม่ได้รู้สึกว่าถูกกีดกันแต่รู้สึกว่าสมเหตุสมผลข้อ3เรื่องความอายผู้ชาย60 กว่าเขาข้ามเรื่องนี้ไปนานแล้วไปเที่ยว3 คนมีแม่ไปด้วยเขาไม่แคร์ว่าใครจะมองยังไงคนอื่นทักว่ามากับลูกสาวเหรอเขายังหัวเราะได้เลยทั้งฝั่งของตัวพี่ไทยเองเคยพูดกับสื่อไว้ประโยคหนึ่งทำนองว่าไม่ได้ต้องการโมเมนต์ที่ต้องไปกัน2 คนเพราะมองว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วฟังดูธรรมดามากนะฮะแต่สำหรับบ้านที่แม่กับลูกติดกันแบบนี้ประโยคนี้มีค่าเป็นทองคำอ่ะและประโยคหยุดเวลาที่ทัพทิมบอกกับพี่วูดดี้ล่ะอันนั้นแหละที่ผมว่าเป็นหมัดน็อกจริงๆพี่ไทยบอกว่าถ้าอนาคตเราแต่งงานพี่ก็ยังอยากให้ทัพทิมพาพ่อแม่มาเที่ยวด้วยนะคุณผู้ชมครับฟังผิวเผินเหมือนคำหวานทั่วไปแต่ลองแกะดูดีๆมันซ่อนอะไรไว้เยอะมากคำสำคัญคือคำว่ายังกับอนาคตเราแต่งงาน2 คำนี้รวมกันแปลว่าต่อให้เปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นเมียแล้วสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องเลิกเพราะความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของผู้หญิงที่โตมาแบบนี้ไม่ใช่กลัวไม่ได้แต่งงานแต่กลัววันที่แต่งไปแล้วเวลาที่เคยให้แม่มันจะหายไปเงินที่เคยพาแม่ไปกินของอร่อยจะกลายเป็นเงินที่ต้องขออนุญาตคนอื่นก่อนที่นั่งข้างๆที่เคยเป็นของแม่จะต้องยกให้คนใหม่ตัวทัพทีมเองบอกไว้ชัดว่าตั้งแต่เด็กมีแต่แม่เปิ้ลที่ผลักดันดูแลทุกอย่างทุกวันนี้เงินที่หาได้ก็อยากพาแม่เที่ยวพาไปกินของอร่อยตอบแทนค่าน้ำนมให้ดีที่สุดทีนี้พอมีคนพูดว่าแต่งแล้วก็ยังพาพ่อแม่ไปด้วยกันนะเท่ากับปลดล็อกความกลัวก้อนนั้นทิ้งไปเลยมันไม่ใช่แค่ยอมรับแม่แต่คือการบอกว่าฉันจะไม่เอาเวลาของเธอไปจากแม่นี่แหละครับที่ทำให้เธอบอกว่าเป็นประโยคหยุดเวลาและอีกชั้นหนึ่งที่ลึกกว่านั้นผู้หญิงที่ให้คุณค่ากับความกตัญญูสูงมากๆเธอจะรู้สึกผิดตลอดเวลาถ้าต้องแบ่งใจเพราะมีคนบอกว่าไม่ต้องแบ่งเอาไปทั้งก้อนเลยความรู้สึกผิดมันหายไปทันทีและสิ่งที่เหลืออยู่คือความสบายใจล้วนๆผมว่าตรงนี้แหละที่คนวัย30 กว่าซื้อไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่ของขวัญรวมความแล้วคำว่าโชคดีที่สุดที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยที่ทัพทิมพูดออกมาเนี่ยฮะมันสะท้อนอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในสังคมบ้านเรานะฮะสมัยก่อนความรักที่ดีแปลว่าผู้หญิงต้องปรับตัวเข้าบ้านผู้ชายออกจากบ้านพ่อแม่ไปเลยแต่คนรุ่นไหนตอนนี้เขามองใหม่ความรักที่ดีคือความรักที่ไม่บังคับให้เลือกข้างใครมาบีบให้ต้องเลือกระหว่างคนรักกับพ่อแม่ก็ตกรอบตั้งแต่ต้นและเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่คำหวานนะครับทั้งคู่เดินหน้าจริงมีการวางแผนแต่งงานแต่ยังไม่ปักหมุดวันเหตุผลคืออยากรอให้ลูกสาวของพี่ไทยเรียนจบมหาวิทยาลัยก่อนแล้วก็อยากสร้างฐานการเงินให้มั่นคงพี่ไทยเคยพูดตรงๆว่าไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงจึงอยากสร้างความมั่นคงเก็บไว้ให้ทัพทิมส่วนทัพทิมเองก็มีรายงานว่าเตรียมเรื่องฝากไข่ไว้แล้วปีนี้2 คนยังทำงานด้วยกันด้วยมีโปรเจกต์รายการท่องเที่ยวที่ทำร่วมกันเปิดตัวช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเจตนาคือเก็บเงินสร้างรากฐานก่อนแต่งพร้อมกับออกมายืนยันว่าที่ลือกันว่าเลิกแล้วนั้นไม่จริงส่วนกระแสคนดูก็แบ่ง2 ฝั่งตามระเบียบฝั่งหนึ่งเอ็นดูบอกว่ารักกับคนมีอายุมันอบอุ่นกว่าอีกฝั่งก็ค่อนแคะว่าเสียดายความสาวเดี๋ยวลุงเป็นลมอะไรว่ากันไปตรงนี้ผมว่าแล้วแต่มุมมองนะฮะแต่ที่แน่ๆคนที่ต้องอยู่กับผลของการตัดสินใจไม่ใช่คนคอมเมนต์แล้วอย่าลืมว่าแม่เปิ้ลเองก็ยังไม่ได้ไฟเขียว 100% นะครับยังมีข้อแม้ยังมีการดูกันต่อขนาดจะให้เรียกคุณแม่ยังไม่ยอมเลยบอกให้เรียกพี่เปิ้ลใครเผลอเรียกคุณแม่ในมูลนิธิมีค่าปรับ20 บาทเอาละกลับเข้าเรื่องครับสิ่งที่ผมสนใจที่สุดในเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวเลข28 ปีแต่คือคำถามที่มันย้อนกลับมาที่ตัวเราทุกคนคุณผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ถ้าคู่ของคุณบอกว่ารักนะแต่ขอให้เจอแม่น้อยลงหน่อยโทรหาแม่ให้น้อยลงหน่อยส่งเงินให้แม่น้อยลงหน่อยคุณจะตอบว่าอะไรคำตอบของคุณนั่นแหละคือสิ่งที่ทัพทิมตอบไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนแล้ววันนี้เธอเจอคนที่ไม่ต้องถามคำถามนั้นเลยสักครั้งเดียว